คณะกรรมาการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสนช.นะคะก็ดูงานด้านกระบวนการยุติธรรมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางเชียงรายค่ะพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณประธานกรรมาธิการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสนช.นำคณะกรรมาการลงพื้นที่ดูงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารระดับสูงของเรือนจำกลางเชียงรายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของผู้ต้องขังแนวทางการดำเนินงานในการดูแลผู้ต้องขังมาตรการแทนการลงโทษและทางเลือกแทนการคุมขังรวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานนอกจากนี้ได้ติดตามแนวทางการดำเนินงานในการดูแลผู้ต้องขังโดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังและการเตรียมตัวใช้ชีวิตหลังพ้นโทษเน้นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมทางนี้เรือนจำกลางเชียงรายมีนักโทษทั้งหมด 4,820 คนแยกเป็นชาย 3,805 คนหญิง 1,019 คนโดยร้อยละ 90 ต้องคดียาเสพติด